สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับเขาใหญ่ไปลอยอาจารย์มาค้อนบายมาเนี่ยเอาจอสองขึ้นมาเนี่ยอาจารย์พุ่นใส่พุ่นมีนกปลาคู่อยู่ฟังพุ่นอาจารย์มารุ่นเบิ่งอาจารย์สิเขาบ่เจ้าสองใส่ปลาเนียดเบิ่งเมื่อวานนี้ไปต่อกระโจมกับบ่หมานอาจารย์เนี่ย
หมาในอาจารย์เนี่ยโอ้เจ้าสองก็เล่นอยู่แต่ว่านกปลาจังไดเนาะอาจารย์เนาะนกปลาเสียงดีพร้อมอาจารย์โอเคครับอาจารย์เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าคือเก่าสวัสดีครับ